หนังสือสังคมจิตวิทยาของอาภา พมรบุตรให้เสียงอ่านโดยสราวุธชัยดีบทที่ 20 การเสพสุราการเสพสุรานั้นเมื่อเราเอามาพิจารณาในแง่สังคมจิตวิทยาแล้วจะเห็นได้ว่าการเสพสุรานั้นมีทั้งคุณและโทษคือการเสพสุราถ้าเสพแต่พอควรจะทำให้ร่างกายรู้สึกสดชื่นเหมือนหนึ่งเป็นยาบำรุงหัวใจและทำให้การหมุนเวียนของโลหิตในร่างกายดีขึ้นกว่าปกติประกอบกับการสมาคมการรื่นเริงสนุกสนานถ้าไม่มีสุราเป็นเครื่องช่วยบ้างแล้วจะทำให้ความรู้สึกของผู้ที่ไปในงานนั้นรู้สึกจืดชืดไม่มีรสแต่อย่างไรก็ดีการดื่มสุราถ้าดื่มมากเกินไปก็อาจเป็นภัยแก่สุขภาพของร่างกายจนอาจถึงแก่ชีวิตได้ตามที่กล่าวมานี้เป็นเรื่องคุณและโทษของการดื่มหรือเสพสุราแต่โดยย่อส่วนปัญหาที่เกี่ยวกับสังคมจิตวิทยานั้นจะต้องพิจารณาต่อไปว่าทำไมคนในทุกวันนี้จึงได้ตั้งหน้าตั้งตาดื่มสุรากันอย่างงมงายไม่แต่เพียงประเทศไทยแม้ในต่างประเทศก็เช่นเดียวกันปัญหาข้อนี้เป็นปัญหาใหญ่จำเป็นต้องกล่าวโดยละเอียดเพราะเหตุที่สุราประกอบด้วยแอลกอฮอล์เพราะแอลกอฮอล์เป็นของจำพวกนาร์โคติกคือสามารถไประงับประสาทและอำนาจการควบคุมของสมองให้ลดน้อยลงและสามารถกลบเกลื่อนความขัดแย้งแห่งจิตใจดังนั้นเราจะเห็นได้ว่าผู้ที่ดื่มสุรามักมีกิริยาท่าทางแปลกๆปราศจากความกระดากอายและมีทั้งขบขันก้าวร้าวใจกล้าหมดความยั้งคิดทั้งนี้ก็โดยเหตุที่พิษสุราได้มาทำลายการควบคุมของระบบประสาทและอำนาจของสมองไปเสียโดยปกติคนเรามีความยับยั้งหรือยั้งคิดเช่นเราเห็นผู้หญิงสาวสวยเดินมาความรู้สึกที่เกิดขึ้นจากมูลฐานเดิมหรือสัญชาตญาณเราต้องการพูดจาเกี่ยวพาราสีกับผู้หญิงคนนี้และในที่สุดต้องการร่วมอภิรมย์กับผู้หญิงคนนี้ความรู้สึกเช่นนี้มีมาตั้งแต่มนุษย์ยังอยู่ในสภาพอนาระยะและเมื่อถึงซึ่งอารยธรรมแล้วความรู้สึกดังกล่าวนี้ก็ยังมีอยู่แต่ต่างกับความรู้สึกในสภาพอนาระยะก็คือถึงแม้เราจะรักหญิงคนนี้เพียงใดการศึกษาระเบียบประเพณีอื่นๆไม่สามารถจะผลักดันเราให้ไปเกี่ยวพาราสีซึ่งหน้าหรือฉุดหญิงคนนั้นมาได้ตามที่เราต้องการแต่ความยับยั้งดังกล่าวนี้ได้หลุดหายไปในเมื่อมีการดื่มสุราจนมึนเมาดังนั้นเมื่อมีการเสพสุราเข้าไปแล้วอาการแปลกๆซึ่งโดยปกติแล้วเราไม่กล้าทำหรือทำไม่ได้แต่สามารถทำได้ในเมื่อได้เสพสุราเข้าไปเป็นการเผยนิสัยเดิมและความจริงใจของตนออกมาให้บุคคลภายนอกเห็นโดยปราศจากความกระดากอายสำหรับมูลเหตุซึ่งปรากฏในปัจจุบันนี้ว่ามีคนเป็นจำนวนมากเริ่มดื่มสุรากันจนเป็นนิสัยและไม่สามารถจะครองสติได้ทั้งนี้สืบเนื่องมาจากเหตุ3ประการ 1. เนื่องจากการสมาคมเพราะตนเป็นผู้มีเพื่อนฝูงมากจะเป็นด้วยความชอบมีเพื่อนมากหรือมีเพื่อนมากเพราะต้องมีธุรกิจในการติดต่อการงานก็ตามเมื่อมีการดื่มสุรากันเสมอตอนหลังก็เกิดเป็นนิสัยขึ้นและเมื่อติดเป็นนิสัยแล้วถ้าไม่มีการดื่มเสียบ้างก็จะรู้สึกว่าไม่มีความสบายใจจึงต้องดื่มสุราเป็นประจำ 2. เนื่องจากชีวิตทางบ้านและครอบครัวไม่ปกติจะเป็นด้วยความยากจนมีหนี้สินรุงรังหรือจะเป็นด้วยบุคคลในบ้านไม่ลงรอยกันหรือบุตรภริยาของตนประพฤติตัวไปในทางเลวและเสื่อมเสียบุคคลซึ่งตกอยู่ในสภาพเช่นนี้และเป็นหัวหน้าครอบครัวด้วยจะไม่มีความสุขใจดังนั้นเมื่อเสร็จการงานแล้วมักไม่ค่อยกลับบ้านจึงแวะตามบ้านเพื่อนหรือร้านจำหน่ายสุราดื่มเพื่อทำให้จิตใจชุ่มชื่นและได้มีโอกาสระบายความกรัดกรุ่มแก่เพื่อนฝูงหรือบุคคลที่ตนชอบพอเสียก่อนพอได้เวลาจวนค่ำหรือค่ำแล้วจึงกลับบ้านส่วนทางบ้านนั้นจะมีความยุ่งยากหรือยุ่งใจเพียงใดนั้นบุคคลดังกล่าวนี้เขาจะไม่ฟังเสียงปล่อยให้สภาพความเป็นอยู่ของครอบครัวและชีวิตเป็นไปตามยถากรรมพอกลับบ้านได้สักพักใหญ่ๆก็จะหลับตื่นเช้าไปทำงานตามปกติชีวิตประจำวันได้หมุนเวียนไปดังกล่าวนี้จนติดเป็นนิสัยบุตรมักมีทางเสียได้ง่ายเมียสาวอาจมีชู้ได้เช่นกัน 3. เป็นหลักธรรมดาอย่างหนึ่งซึ่งนักจิตวิทยารับกันโดยทั่วไปว่าคนเราจะอยู่เฉยๆไม่ได้อย่างน้อยก็ต้องทำงานหรือเคลื่อนไหวอิริยาบถ
ถ้าไม่ทำงานก็ต้องคิดหรือถ้าไม่คิดก็ต้องหลับนอนบางทีนอนหลับยังฝันอีกฉะนั้นชีวิตของคนบางคนซึ่งทำงานอาชีพหรือรับจ้างจะเป็นทางราชการหรือเอกชนก็ตามส่วนมากมักจะทำในเวลากลางวันคือเวลา 9 ถึง 16 หรือ 17 นาฬิกาต่อจากนั้นก็เป็นเวลาว่างการกลับบ้านโดยไม่มีอะไรทำหรือไม่ได้ทำอะไรนั้นมนุษย์มีโอกาสทำตนเข้าสู่วงสุราหรือเริ่มติดสุราได้ง่ายดังมีคำกล่าวว่าอะไรไม่สบายเท่ากับแม่โขงโซดาและเพื่อนที่ถูกใจดังนั้นจึงเห็นได้ว่าผู้ที่มีงานอดิเรกทางส่วนตัวทางบ้านมักไม่ค่อยจะเป็นนักดื่มสุราเช่นผู้ที่ชอบเลี้ยงไก่เล่นกล้วยไม้ดนตรีเขียนและอ่านหนังสือหรือรับจ้างเบ็ดเตล็ดเป็นต้นบุคคลประเภทนี้มักไม่ค่อยเข้าวงสุราเนื่องจากจิตใจของเขาไปมั่วสุมอยู่กับงานอดิเรกการต่อสู้กับการงานและความสุขใจที่เห็นผลสำเร็จในการงานทำให้เขาหลับสบายเมื่อเสร็จจากงานแล้วหรือในทางจิตวิทยาเรียกว่า occupation ตรงกันข้ามกับบุคคลที่ไม่ค่อยชอบทำอะไรมีเวลาว่างมากมักพยายามหาความสนุกสนานและระบายอารมณ์ในวงสุราเสมอดังนั้นจึงเห็นได้ว่าในเวลาเย็นๆเมื่อเลิกงานแล้วบุคคลดังกล่าวนี้มักจะอยู่ตามร้านขายสุราเป็นระยะเวลานานๆจึงกลับบ้านได้และเมื่อกลับบ้านสักประเดี๋ยวก็มักจะหลับสำหรับการเอาใจใส่ต่อทางบ้านและครอบครัวนั้นพวกนี้มักไม่ค่อยเอาธุระมักถือหลักว่าแล้วแต่เหตุการณ์จะเป็นไปเถิดฉันไม่อยากยุ่งและเกี่ยวข้องด้วยเมื่อกล่าวถึงการดื่มสุรามากๆนั้นอาจเกิดโรคได้ทั้งโรคทางร่างกายและจิตใจโรคทางร่างกายอาจจะเป็นโรคตับแข็งโรคกระเพาะอาหารหรือลำไส้พิการซึ่งในที่สุดมักจะถึงแก่กรรมก่อนอายุที่ควรจะถึงแก่ความตายส่วนโรคในทางจิตที่สืบเนื่องมาจากการดื่มสุรานั้นมีดังต่อไปนี้ 1. โรค DT หรือที่เรียกเต็มว่า Delirium Tremens คนไข้ในโรคนี้มักจะมีอาการพลั้งๆเผลอๆในเรื่องบุคคลสถานที่และเวลามีอาการมือเท้าสั่นและเกิดมีอาการหลอนหรือที่เรียกว่าการได้ยินได้รู้สึกและเห็นอะไรต่ออะไรโดยไม่มีภาพจริงหรือเสียงกลิ่นจริงปรากฏขึ้นเลยโรคคอซ่าคาลไซโคซิสเกิดขึ้นจากพวกที่ดื่มสุราจัดๆทั้งเช้าและเย็นหรือที่เรียกว่าคอทองแดงอาการโรคจิตชนิดนี้คนไข้จะไม่รู้จักเวลาสถานที่และบุคคลเลยทีเดียวการตอบคำถามผิดพลาดไปจากความเป็นจริงหมดโรคนี้มีอาการทางประสาทรวมอยู่ด้วยเวลาเดินปลายเท้าตกเหมือนคนเป็นโรคเหน็บชา 3. Chronic Alcoholic เป็นกับพวกที่มีเพื่อนฝูงและสมาคมมากมักเลี้ยงการต้อนรับกันด้วยสุราเป็นพื้นไม่ว่าเช้าสายบ่ายเย็นดื่มได้ทุกระยะไม่มีข้อขีดขั้นจำกัดการงานในหน้าที่ก็ยังปฏิบัติอยู่แต่ถ้าต้องใช้ความพยายามและความสามารถเป็นพิเศษแล้วกำลังงานแห่งการปฏิบัติงานของบุคคลพวกนี้จะตกไปไม่สามารถจะทำได้ชีวิตในทางบ้านและครอบครัวมักมีการทะเลาะเบาะแว้งกันเสมอฐานะทางเศรษฐกิจของครอบครัวลดลงอย่างน่าใจหายบุคคลดังกล่าวนี้ถ้ารับราชการมักทำงานได้แต่เพียงงานประจำตามปกติงานริเริ่มหรืองานที่ต้องใช้ปฏิภาณความเฉียบแหลมบุคคลดังกล่าวนี้มักจะทำไม่ได้อีกโรคหนึ่งการเสพสุรามากเกินไปจะช่วยสนับสนุนและเพิ่มความกำเริบได้อย่างดียิ่งโรคนี้คือโรคความดันโลหิตสูงเพราะคนที่เป็นโรคความดันโลหิตสูงอยู่แล้วการดื่มสุราเป็นประจำเสมอจะทำให้โรคความดันโลหิตสูงกำเริบขึ้นและในที่สุดอาจตายด้วยเส้นโลหิตในสมองแตกได้ด้วยการเป็นลมมักจะเกิดขึ้นเสมอ